ทำอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าต้องพูดกับก็ยังไงพูดอะไรหรือว่าต้องทำคอนเทนต์ยังไงมุมกล้องแบบไหนต้องพูดในช่วงไหนผมตายในเฟรมมาประมาณเกือบปีกว่าแต่พอวันที่เขาเข้ามาปุ๊บอ่ะถ่ายไปประมาณสัก3-4 เทปแรกๆอ่ะผมตั้งคำถามทีเลยเขามาเติมส่วนไหนให้ดูมันเต็มขึ้นวะส่งให้พูดไม่พูดส่งให้เล่นมุกไม่เล่นผมเล่นมุกกับแม็กปุ๊บซีบอกว่าไม่เห็นตลกเลยในตลอดระยะเวลา1 ปีอ่ะป๊อปปี้ไม่ชอบหน้าผมเลยเขาใช้คำว่าเกลียด เอาตรงๆเลยนะซีไม่ชอบมึงเลยวะซีตอบว่ากูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกันแล้วตอนเนี้ยปี้และมิดกับรายการจันไรจันโลสวัสดีครับขอต้อนรับท่านครับเข้าสู่รายการจันไรจันโลงจะเป็นรายการที่เชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องราวความจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับซึ่งเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องราวที่เกิดในร้านอาหารเกิดในโรงแรมหรือระหว่างทำงานทุกเรื่องครับที่มันสามารถจันโลงใจให้คุณผู้ชมได้วันนี้เราอยู่แขกรับเชิญที่คิวแน่นมากๆตลอดเวลา1 ปีครับที่พยายามถามคิวแล้วถามคิวอีกไม่เคยว่างแต่ว่างให้รายการอื่นยกเว้นรายการนี้ครับวันนี้เราอยู่กับคุณสี่พฤกษ์พาณิชย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้คุณทางการมากเลยเนี่ยเอาจริงรายการนี้คือต้องเอาหัวไมค์มาบังหน้าเดี๋ยวนะฮะทีมงานเราทำไมเอาไมค์ไปบังแขกรับเชิญอย่างนี้ล่ะฮะขอโทษผมขึ้นเองผมขึ้นเองขึ้นเองเหรอใช่ลงนิดนึงวันนี้ฮะเราอยู่กับซีพฤกษ์พาณิชย์ครับนี่ไม่มีใครบีบชุดคุณเลยเหรอไม่มีเขาบอกผมขอถามกลับเหมือนกันว่าไม่มีอะไรบีบมาเลยนอกจากคำถามแล้วก็ชื่อรายการตกใจไหมตกใจแต่ผมชอบชื่อรายการคุณมากทำไมหน้าเหมือนคุณเลยมันเหมาะรายการเนี้ยเหมาะมากเดี๋ยวขยายความก่อนนะจันไรเพราะว่าวันจันทร์นี้มีเรื่องอะไรมาเล่าจันไรแต่ที่คุณบอกว่าหน้าเหมือนผมคือจันไรจันโลงไงหน้าคุณมีทั้งแบบว่าอรรถรสมีความจันไรจันโลงไม่งั้นคุณจะทำงานนี้ได้หรอใครจ้างคุณมาเป็นพิธีกรเรื่องนี้เนี่ยแล้วนี่ผมจ้างตัวเองมารายการเนี้ยอันนี้รายการคุณรายการผมเลยรายการคุณเลยที่คุณปฏิเสธไปปีกว่าไม่มารายการผมเนี่ยนี่เลยผมไม่ว่างจริงๆเนี่ยผมศาสตร์เคลียร์คิวมาแล้ววันนี้แต่ถามจริงว่าทีมงานไม่มีใครบีบชุดคุณเหรอรายการผมบีบตัวเองแล้วไงแต่ผมลืมบีบคุณไงว่าเฮ้ยวันนี้คุณแต่งตัวสุภาพแต่ไม่เป็นไรเอาความเป็นตัวคุณไม่อันนี้คือสุภาพตามสไตล์แบบสบายๆแบบวันนี้ชิลๆอยู่แล้วใช่เราแบบว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนไงเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วตอนเนี้ยก็อยู่ในโทษนะฮะเอาไมค์ขึ้นบังหน้าเขาเหมือนเดิมไหมฮะช่วยเอาไมค์ขึ้นบังหน้าเขาเหมือนเดิมได้ไหมฮะผมเริ่มไม่ชอบแขกรับเชิญคนนี้ละหลอกเอาลงมาถึงเวลาเล่าเรื่องความรู้สึกเอาที่มันผ่านมาก่อนแล้วกันนะคุณซีต้องบอกว่าอย่าเพิ่งผมอยากพูดอะไรสักอย่างได้จริงๆอันนี้พูดสาระจากใจเลยนะรู้สึกดีใจกับเพื่อนด้วยในวันนี้ที่อยากทำรายการขึ้นมาแล้วเราก็อยากมาไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะทำอะไรบ้างเหมือนกันแต่ก็อยากตอบเป็นตัวเองก็อยากให้คุยกันตามภาษาเพื่อนโอเคใช่ก่อนเกินคือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนมันอาจจะมีแบบว่าบางคำพูดที่เราเป็นเพื่อนกันแต่ความเป็นเพื่อนเราวันนี้เราจะสัมภาษณ์แบบสบายคุณซีต้องบอกก่อนนะว่าผมว่าหลายคนอ่ะได้เห็นอยู่แล้วว่าคุณซีเนี่ยมีเรื่องราวตั้งแต่เด็กๆเนาะหรือว่าหลายๆรายการที่คุณได้ไปสัมภาษณ์มาดังนั้นผมจะถามอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ได้คล้ายๆเดิมแล้วกันเพื่อให้คนได้เห็นมุมมองใหม่ๆของคุณซีเนาะก่อนอื่นถ้าคุณเล่นซีรีส์อะไรมาก่อนบ้างฮะอันนี้เหมือนเดิมนะเอาไม่เหมือนเดิมแล้วกันนะคือรายการเราเนี่ยรูปแบบเป็นแบบว่าใช้คำว่าสมัยก่อนแล้วกันที่คุณมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเป็นความแบบใช้คำว่าชิบหายหรือเป็นความที่แบบเรื่องนี้ตอนนั้นอ่ะเราไม่สามารถที่จะพูดคุยได้แล้วก็มักจะไม่ได้มีทางออกที่สมบูรณ์แบบมากนักแต่ผมอยากให้คุณเอาเรื่องเหล่านั้นอ่ะมาเล่าให้กับคนที่ดูรายการเราเผื่อคนเหล่านั้นกำลังตกอยู่ในที่ที่คุณกำลังแบบเจอในตอนนั้นเหมือนกันโอเคดังนั้นเอาเรื่องที่สามารถเล่าได้ที่สามารถเล่าได้โอเคมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังรอเรือด้วยนะรอลิงสิเล่าให้ทุกคนฟังนะครับจริงๆผมเกิดมาจากอินฟลูเอนเซอร์ดูมันดีตอนแรกมีคุณ4 คนใช่ไหมผมเข้าไปคนที่5เข้ามาเป็นคนที่5แล้วตอนนั้นนะผมแบบรู้สึกทำอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าต้องพูดกับก็ยังไงหรือว่าต้องพูดอะไรหรือว่าต้องทำคอนเทนต์ยังไงมุมกล้องแบบไหนเราต้องพูดในช่วงไหนหรือทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเราไม่ตายในเฟรมแต่ผมตายในเฟรมมาประมาณเกือบปีกว่าเพื่อนๆเขาพยายามช่วยเรานะหมายถึงว่าเวลาที่เราไม่พูดเขาก็ส่งให้แล้วก็ให้เราพูดใครตอนนั้น4 คนนี่คือเรามาเป็นคนที่5ถูกป่ะตอนนั้นอะตอนนั้นเราเป็นคนที่5ใครส่งบทให้เราพูดเยอะสุดตอนนั้นน่าจะเป็นป๊อปปี้ใช่ตอนนั้นเขาเป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับการทำงานมากครับจ
จริงจังกับการทำงานแบบจริงๆอยากทำให้แบบเทปออกมาดีแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเฮดนะตอนนั้นเลยอ่ะอยากทำให้รายการออกมาดีแล้วก็ทุกคนดูสนุกเอนจอยหรือว่าทำให้มันมีมูดอะไรที่สนุกเขาเป็นตัวฮาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เวลาที่ผมไม่พูดอารมณ์เหมือนเขาก็ส่งให้ผมบางทีก็ด่าทั้งหน้ากล้องทั้งหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยหลังกล้องคือคนอื่นด่าป๊อปปี้ผมด่าหลังกล้องผมก็ด่าใช่ไหมใช่แต่มันในเนื้องานไงเราเข้าใจว่าในเนื้องานแล้วตอนนั้นเราก็เหมือนทำงานเราไปหลายประเทศมาแบบกันเยอะมากแล้วก็คนอื่นก็ช่วยแม็กก็ช่วยจอร์จก็ช่วยมาก็ช่วยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบทั้งดีใจแล้วก็เสียใจเอาแล้วเข้าเรื่องแล้วจันโลงมาละผมเพิ่งมารู้ประมาณไม่กี่ปีนี้ดีกว่าเอาแบบไม่กี่ปีเราเหมือนไม่ได้สมมติเราไม่ได้ทำเพจท่องเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราค่ายเราทำซีรีส์ขึ้นมาแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนหลังๆว่าในตลอดระยะเวลา1 ปีอะป๊อปปี้ไม่ชอบหน้าผมเลยเขาใช้คำว่าเกลียดแล้วเพิ่งก็ถามเขามาแล้วว่าตอนนั้นกูไม่ชอบหน้ามึงจริงเพราะมึงไม่ช่วยอะไรเลยแล้วก็แบบเกลียดอะมึงไม่ช่วยมึงเป็นตัวปัญหาช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่จะบอกว่าณช่วงเวลานั้นอย่างที่บอกมันดีใจและเสียใจว่าตอนนั้นทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นคำพูดแบบเพื่อนหลายคนมันอาจจะแบบว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะมันก็แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นถ้าเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็แบบเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองทำให้มีแบบทุกวันนี้แล้วก็แบบพูดเก่งขึ้นอาจจะแบบพูดไม่ได้สับบ้างหรือว่าไปสายที่แบบธรรมชาติเวลาเราพูดตลกอะไรหรือพูดในภาษาเราจะไปแบบธรรมชาติของเรามันจะดูโฟลว์แล้วคนมันแบบอยากดูมากที่สุดแล้วตอนนั้นคุณป๊อปปี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้ผมเก่งมาทุกวันนี้แล้วเราก็เจอกันมาทุกวันนี้ผมภูมิใจคุณมากเหมือนกันที่วันนี้คุณเป็นพิธีกรที่แบบว่าเจอแบบศิลปินดาราแบบหลายคนมากในเวทีเล็กจนถึงแบบใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นผมย้อนกลับไปผมจำได้ว่าคุณอยากเป็นพิธีกรมากในส่วนตัวของผมรู้สึกว่าพิธีกรมันยากสำหรับผมมากแต่ผมภูมิใจในตัวคุณว่าคุณแบบว่ามาถึงจุดวันนี้ได้ลงสตอรี่หรือทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าต้องใช้ความพยายามของตัวเองหรือความชอบของตัวเองมากๆที่มาถึงจุดนี้แล้วคุณก็ได้มีรายการของคุณเองเป็นรายการแรกในวันนี้แล้วผมก็ดีใจที่ได้มาเป็นเทปแรกของคุณแล้วก็เป็นเทปเดียวแน่ๆไม่เดี๋ยวมีเทปต่อไปไม่คุณจะเอาผมมาเทปต่อไปอ่ะเดี๋ยวมีอีกไว้ว่างๆคุณอยากจะมาอีกก็มาออกได้แต่ภูมิใจมากเพื่อนขอบคุณครับคุณซีขอบคุณมากครับดีใจสุดยอดคืออย่างที่ซีบอกเลยคือซีเขาเข้ามาในยุคที่ตอนนั้นอ่ะเหมือนทำงานด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นจังหวะที่พี่ออฟเนี่ยกำลังมองหาคนใหม่เข้ามาเพื่อเติมดูมันดีให้มันเต็มขึ้นเนี่ยจุดประสงค์หลักคือแบบนี้ตอนนั้นอ่ะเขาก็มีแบบแนะนำนนซีมาเฮ้ยซีนี่ซีตอนแรกเป็นเพื่อนของแม็กเลยสนิทกับแม็กเลยซึ่งผมเคยเจอซีมาก่อนแล้วก็เคยเห็นหน้าเห็นตาแต่เราตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอวันที่เขาเข้ามาปุ๊บอ่ะถ่ายไปประมาณสัก 3-4 เทปแรกๆอ่ะผมตั้งคำถามทีเลยเขามาเติมส่วนไหนให้ดูมันดีมันเต็มขึ้นวะอันนี้คือต้องพูดว่าต้องใช้คำว่ามันอาจจะเป็นไบแอสของผมด้วยมั้งตอนนั้นอ่ะเพราะว่าอันหนึ่งเลยนะพูดง่ายๆนะซีเขาหล่อมากตอนนั้นหล่อหุ่นดีขาวมาจากเชียงรายคือแบบโปรไฟล์คือเพอร์เฟกต์แต่เราก็ยังงงว่าแต่ถ้าเรื่องพูดเนี่ยเพราะว่ารายการดูมันดีมันต้องใช้การพูดเนาะในตอนนั้นอ่ะแล้วซีไม่พูดเลยส่งให้พูดไม่พูดส่งให้เล่นมุกไม่เล่นและที่สำคัญมันมีจังหวะหนึ่งมั้งหรือมันมีหลายๆเหตุการณ์ที่แบบซีพูดแล้วมันน่าจะแทงใจผมอะบอกว่าผมเล่นมุกกับแม็กปุ๊บซีบอกว่าไม่เห็นตลกเลยโอ้โหคือเราไม่รู้ว่าเนเจอร์เขาเป็นยังไงตอนนั้นอะเราไม่รู้เว้ยแต่แม่งจึ้งใจผมมากเลยว่าโอ้ยมันแม่งไม่เล่นมุกกับเราแม่งยังเหยียดหยามมุกเราอีกเว้ยตอนนั้นคือเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นแผลใจผมมาเล็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยจนทำอย่างนี้ได้ประมาณสักรู้สึกจะ1 เดือนถึง 2 เดือนมั้งแล้วมันเป็นจังหวะที่มันไปถ่ายเทปต่างจังหวัดพอดีแล้วก็มีเวิร์กช็อปนึงที่เขาให้เหมือนแบบใครมีความในใจอะไรยังไงบ้างอยากจะเล่าประสบการณ์ไหนให้เพื่อนฟังหรือความรู้สึกอะไรที่อยากจะบอกอะไรเงี้ยผมก็เจอไอ้แม็กคุยก็ครับนี่เราเข้าขากันอยู่แล้วสบายเจอจอร์จนั้นก็โอเคเราก็คุยว่าเป็นพี่น้องที่น่ารักนู่นนั่นเจอมาร์กก็ขอบคุณไอ้มาร์กว่าแบบมาร์กแม่งพูดเนื้อหาได้ดีมากเลยเจอซีผมคิดในหัวเลยวันนี้แหละถึงเวลาของกูละที่ต้องบอกความรู้สึกจริงๆกับมันเดินไปเจอประชันหน้ากันนะฮะแล้วก็พูดผมก็ถามซีก่อนซีมีอะไรอยากบอกกูป่ะมันก็บอกว่าไม่มีนะมันพูดแค่นี้ก่อนนะผมก็โอเคงั้นมึงฟังกูนะ
ผมก็พูดกับซีว่าเอาตรงๆเลยนะซีกูไม่ชอบมึงเลยว่ะแล้วพูดแบบน้ำเสียงเนื้อเสียงนี้เลยเนื้อเสียงนี้เลยเว้ย ฟิลนี้เลย จริงจังเลยนะผมพูดซีกูไม่ชอบมึงเลยว่ะแต่ผมช็อกกว่านั้นฮะสิ่งที่ซีตอบผมมาซีตอบว่ากูก็ไม่ชอบเหมือนกัน เชื่อไหมว่าเหตุการณ์นั้นเหมือนแบบบรรยากาศรอบตัวผมอะจำได้เลยอยู่ต่างจังหวัดนะมันต้องมีเสียงจิ้งหรีดจิ้งอะไรเงี้ยไม่เงียบหมดเลยเว้ยจนผมแบบ เราไม่ได้เตรียมใจมารับสิ่งนี้จากมันเหมือนกันไงคือเราตั้งใจจะมาบอก แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะรับ พอซีพูดปุ๊บแบบผมแม่งช็อกเหมือนกันผมคิดว่าเฮ้ยแสดงว่าเราไม่ได้รู้สึกคนเดียวว่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกมันอะมันก็รู้สึกเหมือนกันคือซีก็น่าจะสัมผัสจากสิ่งที่ผมแบบปฏิบัติในตอนนั้นได้อะไรเงี้ยเพราะผมก็พุ่งตรงนะผมก็ไม่ได้น่ารักด้วยตอนนั้นอะก็คือแบบอาจจะด้วยแบบชอบแกล้งด้วยแล้วชอบโยนในสิ่งที่มันได้ยากไปให้มันทำซึ่งจริงๆแล้วอะซีพัฒนาขึ้นได้ไม่ได้เป็นเพราะผมนะเป็นเพราะว่าเขาอะมีเขาเรียกไงวิวัฒนาการของตัวเขาเองอะที่เหมือนมีเขาเรียกว่ามีกำแพงตั้งรับผมอะมีโล่ตั้งรับผมว่าเดี๋ยวมึงต้องโยนอะไรยากให้กูแน่แล้วมันตั้งรับกันมาละพอโยนปุ๊บหลังๆทำได้ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้ผมโยนอะไรที่ง่ายๆอ่ะผมรู้สึกได้เลยแม็กทำได้มาร์คทำได้จอร์จสบายยากๆโยนให้ซีเพราะด้วยความนั้นเราไม่ค่อยชอบแต่พอโยนปุ๊บแล้วมันทำไม่ได้จริงๆแอบสะใจเล็กๆตอนนั้นแหมมันทำไม่ได้ตอนนั้นนี่แต่คือพอเราได้คุยกันวันนั้นนะเนาะไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมรู้สึกว่ามันกระเทาะกำแพงผมลึกๆเหมือนกันว่าทำไมเราไม่เป็นมิตรกับเขาวะทำไมเราไม่พยายามทำในสิ่งที่ให้เขาได้พัฒนาจริงๆอ่ะแล้วก็พอหลังจากเหตุการณ์นั้นมันกลายเป็นว่าเราเข้าใจเขามากขึ้นเข้าใจในเนื้อแท้ของเขามากขึ้นว่าที่ผ่านมาไม่เคยคุยกับมันเลยจนวันนี้เราได้คุยแล้วรู้สึกว่าจริงๆซีไม่มีอะไรเลยคือซีก็เป็นคนหนึ่งที่อัธยาศัยดีนิสัยดีแล้วเป็นคนที่ห่วงใยเพื่อนมากสิ่งหนึ่งที่คนจะชอบชมซีเยอะที่สุดเลยเขาเป็นคนที่เวลาเขาทำอะไรก็ตามเขาจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำมากๆแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นอ่ะยาวมาจนถึงวันนี้มันประมาณ 7-8 ปีแล้วอะถ้าพูดตามตรงเลยถ้าไม่รักกันจริงอะผมไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณแล้วนะแต่ต้องบอกว่าซีเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้คำว่าเป็นเพื่อนสนิทผมมากๆคนหนึ่งเลยที่เวลามีอะไรไปเที่ยวไหนหรือไปเจอเหตุการณ์อะไรแปลกมากเลยอยากจะทักมาเล่าให้มันฟังอยากจะทักมาหามันบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไปถ่ายหน้านี่เป็นยังไงไปต่างประเทศไปซื้อนี่เหรอวะอารมณ์เหมือนบ่นให้ฟังคุยกันไปเรื่อยมันกลายเป็นเพื่อนสนิทที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคอมฟอร์ตโซนของเราคนหนึ่งเลยนะที่เวลาจะไปไหนก็ตามคุณเคยบอกกับผมอยู่ในวันหนึ่งที่ตอนนั้นที่ถามว่าชอบใครบ้างตอนเนี้ยแล้วก็บอกว่าคุณก็บอกว่าชอบผมเนี่ยผมพูดได้เลยเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ถ้าวันนั้นผมไม่เปิดใจเล่าหรือพูดในเหตุการณ์นั้นกับเขานะผมว่าผมคงไม่ได้มานั่งคุยกับเขาแบบนี้ในวันนี้เหมือนกันเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ว่าจะทำงานอะไรหรือว่ามีชื่อเสียงไงก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเรารู้สึกว่าในเรื่องเนี้ยมันก็เป็นพาร์ทในชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่ามันต้องเจอในการร่วมงานไม่ว่าจะเป็นทีมดูมันดีเองหรือว่าสังคมข้างนอกเองเราก็แบบต้องปรับตัวแล้วก็ใจเย็นแล้วก็มีสติแล้วก็ฟังความเขาบ้างฟังความคิดเห็นกันบ้างหลักๆคือเราต้องใจเย็นถ้าเราผ่านจุดนั้นมาได้เราก็จะรู้สึกตันโลงแล้วก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบสนุกกับชีวิตมากขึ้นสบายกับชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะผมว่าจริงๆเนี่ยคนดูหลายๆท่านอาจจะมีเพื่อนที่คุณแบบไม่เคยคิดว่าจะมีถึงทุกวันนี้ได้นะผมว่าหลายคนน่าจะเจอจุดเปลี่ยนเหมือนกับที่เราเจอแบบนี้เนาะหลายคนอาจจะเจอหนักกว่าเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่เขาพยายามแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้เพราะแต่ละคนมันมีความคิดมากคิดน้อยที่แตกต่างกันก็ต้องเรียนรู้กันไปนี่ตอนแรกผมบอกว่าผมอยากมารายการคุณมากแต่พอมานั่งจริงๆผมมารายการนี้ทำไมอ้าวทำไมคุณจะตั้งคำถามอะไรอย่างนั้นล่ะคุณต้องมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาเรียกว่าคุณเคยเห็นไหมแบบเวลาขึ้นบ้านใหม่จะต้องมีหลวงพ่อมาเจิมอ่ะนี่แหละคุณเลยหลวงพ่อคุณเป็นหลวงพ่อมาเจิมแบบรายการผมเลยแล้วคุณเป็นผมเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบ้านแบบเชิญนิมนต์หลวงพ่อมาเจิมบ้านให้หน่อยอะไรได้วันนี้ก็จะมาเทศให้ฟังนะครับผมไม่ต้องเทศใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วแล้วคุณทำดีหรือยังทำดีแล้วเพราะว่ามาอัดรายการในวันนี้ผมหาคิวเพื่อคุณมาวันนี้เลยสุดยอดมากก็มาช่วงนี้มีอะไรอยากจะระบายช่วงนี้จริงๆช่วงนี้เรารู้สึกว่าบาลานซ์ชีวิตยากนิดนึงเพราะว่าเราทำหลายอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าทำแบรนด์ซูเปอร์ซันเองเพราะมันมีโปรเซสในการทำหลายอย่างมากแล้วก็เวิร์กช็อปเองด้วยความกดดันในการแสดงที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมมากขึ้นแล้วก็เหมือนทำงานเหนื่อยแล้วเรารู้สึกบาลานซ์ฟิตเนสยังไม่แบบเสถียรอะไรเงี้ยเล่นไปหยุดไปเราเลยรู้สึกว่าเอาว่าเราต้องพยายามแบบบาลานซ์ชีวิตให้ตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วเพราะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอบาลานซ์ไม่ได้มันทำให้ทุกอย่างมันสลวนแล้วเรารู้สึกแบบไม่แฮปปี้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าฟิตเนสมันก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเล่นเรารู้สึกแบบ
ได้สุขภาพได้ความสบายใจแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยพอหยุดไปนานไม่ได้เล่นก็รู้สึกแบบนิดนึงอ่ะใครที่เล่นฟิตเนสประจำมันจะเข้าใจมันเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยเนาะใช่มันทำมันเป็นความแบบมั่นใจอย่างหนึ่งเลยในการใช้ชีวิตแสดงว่าอยากจะได้แบบวันหนึ่งไม่อยากได้มากกว่า24 ชั่วโมงถูกไหมซึ่งมันเป็นไม่ได้จริงๆก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายคนอื่นโอ้โหมีหลายคนมากที่เก่งกว่าเราหรือบาลานซ์ได้ดีเราก็ต้องเหมือนเราอาจจะไม่ถนัดสิ่งนี้แต่เราก็ต้องเรียนรู้สิ่งนี้เพื่อบาลานซ์ชีวิตตัวเองให้มันดีนะตอนนี้เอาจริงๆอยากรู้ว่าตอนนี้มีคุณซีและแผนที่คุณวางไว้อนาคตเนี่ยแบบอยากจะต่อยอดตัวไหนไหมหมายถึงว่าถ้าสมมติคุณเริ่มมีเวลานะเริ่มมีเวลาคุณอยากจะไปทำอะไรตอนนี้ก็อยากทำข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมซีรีส์ทำให้มันดีมากขึ้นกว่าผลงานที่ผ่านมาณตอนนี้ความยากถ้าเทียบกับผลงานก่อนนะความยากถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้เพราะว่าเอาจริงนะเราถือว่าติดตลาดแล้วถูกไหมเพราะว่าคนจะได้เห็นการแสดงของคุณในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นแต่ข้ามฟ้านี่มันจะเป็นอีกหนึ่งโกเลยที่คุณจะต้องทำให้ดีขึ้นจริงทุกผลงานเลยฮะแต่เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เรารอและอยากทำให้มันออกมาดีจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีสกิลหลายอย่างในเรื่องเนี้ยที่เราต้องแบบว่าเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วทำยังไงให้คนแบบเชื่อในตัวละครนี้แบบมากที่สุดอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกกดดันนะตรงนั้นใช่เพราะว่ามันไม่ใช่บุคลิกเราเลยโดยสิ้นเชิงเงี้ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้กันไปมันก็มีสิ่งที่เหมือนแหละแต่สุดท้ายเราทำไงให้มันแบบไม่เป็นเราหรือเป็นตามคาแรคเตอร์ชลันมากที่สุดอันนี้ก็คือโจทย์ที่ตั้งไว้ก็ต้องทำให้ได้โจทย์ที่ตั้งไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นธุรกิจครับแบรนด์ซูเปอร์ซันของตัวเองเพราะว่าเราอยากจะบอกว่าเราก็มือใหม่เราก็พยายามเรียนรู้กับทีมอะไรเงี้ยไปรีเสิร์ชอะไรที่มันต้องเป็นอย่างนี้หรืออะไรที่ต้องแก้ปัญหาอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบคุยกันแล้วแก้ปัญหาให้มันออกมาดีที่สุดมีคนบอกนี่คุณปล่อยเสื้อปล่อยหมวกปล่อยกางเกงมาแล้วพอขายหมดปุ๊บนี่คือแบบของขาดตลาดเยอะมากไม่หมดมีทุกคนบอกว่าเนี่ยคุณแจกหมดบางอย่างไม่มีขายเลยเขาบอกจริงๆมันมีคอที่ผมอยากทำแจกนะจริงๆเหรอมีเหรอใช่เพราะไม่มีใครซื้อไงก็เลยแจกไปเลยให้ทุกคนเห็นมีคอไหนไหมที่คิดว่าเฮ้ยอนาคตมาแน่คอนี้อนาคตมาแน่มีป่ะผมคิดว่าการที่ผมทำคอลเลกชันหนึ่งอ่ะผมตั้งใจมากเลยนะกับทีมที่เราแบบตั้งใจมากเลยผมคิดว่ามันก็จะมีคนที่ชอบไม่ชอบที่แตกต่างกันไปแต่สมมติว่าถ้าแบรนด์คุณรักในตัวแบรนด์อ่ะคุณอาจจะแบบชอบทุกคอใช่เพราะว่าเขาอาจจะไม่รักตัวแบรนด์แต่เขารักในตัวคุณแล้วตัวผมด้วยก็ดีใจครับผมแต่ก็อยากให้รักในตัวแบรนด์ด้วยนี่นะคือแบบเราตั้งใจมากเราแบบคิดเยอะมากว่าจะทำออกมายังไงแต่ก็ประสบความสำเร็จสำหรับผมประสบความสำเร็จฮะแล้วใช่ครับผมแล้วก็มีคอวาเลนไทน์แล้วก็มีเบเกชันใช่ไหมครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีสเปเชียลคอลเลคชันก็เป็นคอดิมแคชเชอร์ของหนูนิวคอนเสิร์ตใช่แล้วก็รอไปดูวันบูธอาจจะผ่านมาแล้วอาจจะได้เห็นมาแล้วหรือว่าก็อาจจะมาพอดีช่วงเดียวกันใช่แต่สิ่งที่คาดหวังหลังจากนี้ก็เป็น X Core ตัวต่อไปอาจจะได้เห็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านี้ภายในปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้านี่ไม่ดีวันนี้คุณได้ดูรายการนี้อาจจะของหมดแล้วก็ได้นะคุณอาจจะขายหมดแล้วก็ได้คุณซีซื้อได้อีกฮะซื้อทำได้ฮะช่วงนี้ผมเชื่อนะเด็กบ้านดูดีทุกคนนี่ใส่เสื้อซูเปอร์ซันกันทั้งบ้านแล้วนะไม่ว่าจะหมวกเสื้อกางเกงใช่ขอไม่หยุดด้วยฮะแต่ละคนก็มันมีตัวเดียวแล้วก็อยากมีเพิ่มไงแบบตอนนี้ยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็มาขอกันเต็มเลยแล้วก็ให้ได้เท่าที่ให้ได้ฮะเท่าที่ให้นะเดี๋ยวรอบหน้าก็ต้องซื้อแน่นอนต้องอุดหนุนอยู่แล้วซูเปอร์ซันนะครับผมอ้าวถึงคำถามสำคัญแล้วคุณซีความรู้สึกในช่วงนี้ที่แบบว่าทำงานร่วมกับน้องนิวมาโดยตลอดเก่งหนูเป็นคนเก่งเราใช้คำว่าเก่งและอดทนซึ่งอายุน้อยก็รู้สึกว่าเก่งเก่งกว่าผมอีกอย่างที่ผมบอกถ้าผมอยากย้อนไปอยู่ตอนนั้นนะผมคงไม่เก่งเท่าหนูหรือมีความอดทนเท่าหนูแล้วหนูแบบเป็นคนที่ตั้งใจมากๆแล้วก็แบบว่าอยากทำอะไรให้มันออกมาดีซึ่งเขาเป็นคนที่เก็บอย่างเช่นทำคอนเสิร์ตใช่ไหมเราเห็นว่าหนูเหนื่อยหน้าออกแต่เป็นคนไม่บ่นแต่เข้าใจมันทำคอนเสิร์ตมันต้องมันเหนื่อยอยู่แล้วมันทำหลายอย่างอยู่แล้วเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าหนูเป็นคนเก่งแล้วก็ตั้งใจมากๆเวลาทำสิ่งแบบอะไรที่อยากจะทำแล้วเป็นคนที่มีแพชชั่นการร้องเพลงมากส่วนตัวผมรู้สึกอยากได้แพชชั่นการร้องเพลงของหนูเหมือนกันอยากร้องเพลงให้เก่งเหมือนหนูบางทีก็ให้หนูสอนแล้วก็เป็นกำลังใจอะไรเงี้ยเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาครับผมเรารู้สึกว่าหนูเป็นคนพิเศษเราก็ยังจะใช้คำนี้อยู่ดีเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเป็นคนที่ทำให้ผมใจเย็นด้วยและมีความน่ารักทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เมื่อก่อนสมมติถ้าอยู่กับเพื่อนเราจะมีความเท่คูลแต่บางทีอยู่กับหนูมันก็จะมีความน่ารักแบบจิ้มริมแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเด็กลงเนี่ย
คุณก็อยู่กับหนูมันก็แบบ ผมก็ ว่า เป็น ก็เป็นคือเราสัมผัสได้ดีกว่าเราสัมผัสได้จากน้องเนาะแล้วก็เห็นเวลาคุณอยู่ด้วยกัน2คนมันจะมีความแบบคุณซีก็จะไม่ใช่คุณซีที่ผมได้เจอแบบเนี้ยใช่คนละแบบกันแต่ให้ผมเวลาอยู่กับหนูแล้วเป็นกับคุณเงี้ย อย่า คิดแล้วขนลุกอะ กินแล้วกูหัวเราะจริงๆมันก็ใช่นะ ใช่แต่ใดๆหนูก็เป็นคนพิเศษสำหรับผมฮะอย่างที่บอกว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมาก เรื่องแฮปปี้เรื่องทุกข์เรื่องแบบดราม่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจับมือกันมาแล้ว เราก็อยากทำตรงนี้มันแบบดีที่สุดอย่างที่หนูบอกก็อยู่กันไปแบบให้นานที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ตลอดเราก็จะแบบแฮปปี้เป็นแบบเราแบบนี้ไปเรื่อยๆไม้ตายอะไรที่น้องนิวมักจะใช้เวลาคุณแบบดูหมดแรงดูแบบหมดแรงเหรอนอยอะไรเงี้ยไม้ตายอะไรที่น้องนิวจะใช้ในการบูสต์ energy คุณไม่ตายอะไรง่ายๆแหละผมว่ามันก็น่าจะเป็นทั่วไปก็กอดหรือว่าจะมากอดให้กำลังใจอะไรแต่ผมกอดบ่อยกว่าคุณจะขอน้องกอดบ่อยกว่าเหรอใช่เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ช่วงคอนเสิร์ตอะไรนี่ก็ถือว่าเป็นเขาก็ชอบมาซบผมอะไรเงี้ยใช่ชอบมาหนุนเขาชอบแบบว่ามาจับกล้ามบีบกล้ามอะไรเงี้ยขออยู่ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็โดนบีบกล้ามเขาชอบบีบเป็นแต่เขาไม่ได้มานั่งแบบว่าอยู่ใกล้ผมอย่างนี้ผมไม่ชอบไม่ชอบน้องชอบที่เอาแขนไปให้บีบกล้ามได้ก็เดี๋ยวผมนี่เรื่องเล่นเขาหลังให้หนูบีบกล้ามต้องสะบัดออกนะต้องสะบัดออกได้สมมติยังไงสมมติจับปุ๊บแล้วบอกว่าไปจับของคุณซีสิครับซีฮะโอเคเพื่อนผมห่วงครับเขาห่วงจริงคนเนี้ยจริงแล้วก็คุณก็เป็นจริงๆนะเวลาไปออกอีเวนต์มันก็นิดนึงจริงๆหนูก็เล่นกับคนอื่นแหละแต่หมายถึงว่า ไม่รู้มันก็มองน่ารักดีแหละแต่มันก็นิดนึงแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยอันนี้จริงๆเพราะทุกครั้งเนี่ยนะเวลาหรือออกอีเวนท์ที่ไปนั่งแล้วแบบคุยกันแล้วก็เล่นก็มันไม่ได้คิดอะไรนะแต่มันไม่รู้มันมองเป็นธรรมชาติมันเป็นสัญชาตญาณไงแล้วก็แฟนคลับชอบมาตัดต่อแบบซีมองน้องหึงน้องอะไรเงี้ยซึ่งคุณเป็นจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมว่าคุณไม่รู้ตัวน่ารักคุณชอบไม่รู้ตัวไว้เพราะบางทีเวลาผมแบบออกอีเวนต์ใช่ป่ะ3 คนน่ะเวลาผมแซวถามที่นั่นพอจบงานปุ๊บผมก็จะแบบเป็นธรรมชาติผมเนาะผมก็จะขอบคุณทุกคนอะไรเงี้ยผมก็จะไปกอดอะไรเงี้ยคุณจะมีสายตาคุณจะแบบแล้วผมไปนั่งดูคลิปจากแฟนคลับมันเป็นจริงว่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันแบบอย่างเงี้ยใช่แต่มันไม่ได้คิดอะไรแล้วพอผมแต่น่ารักดีเป็นแฟนคลับตัดมาแล้วก็ขำว่าเป็นจริงเราแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรฮะน่ารักดีครับมันกัลยาณมิตรที่ดีถูกต้องใช่เอาฝากสักนิดนึงให้น้องหน่อยพูดอะไรถึงน้องหน่อยก็จะบอกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเก่งมากๆแล้วก็อยากให้หนูเป็นตัวเองอย่าไปสนใจว่าจะมีเรื่องอะไรหรือว่าใครบอกว่าหนูเป็นอย่างนี้มันไม่ดีนะแต่สิ่งที่หนูจะมีความสุขคือการที่หนูได้เป็นตัวเองและแฟนคลับทุกคนน่ะจะชอบในทุกสิ่งที่หนูเป็นหนูก็อยากให้หนูมีความสุขแล้วก็เรียนรู้ปัญหาหรือว่าประสบการณ์ใหม่ในอนาคตแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมซึ่งบอกเลยว่าอิจฉามากเพราะว่าหนูยังแบบอายุไม่เท่าไหร่เงี้ยเราแบบหนูอาจจะเจอช่วงอายุเท่าเฮียหนูอาจจะเจอประสบการณ์ที่มากมายกว่าเฮียแต่รับรองว่าหนูอยู่กับเฮียได้ประสบการณ์ที่เท่าเฮียแล้วเว้ยแล้วหนูกลับไม่ต้องทำแบบเฮียหรือเราจะมีวิธีของตัวเองอ่ะหนูลองประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปแบบดำเนินชีวิตดูในแบบที่หนูอยากให้เป็นนี่น่ารักมากเป็นกำลังใจให้เสมอนี่สุดยอดขอบคุณมากครับซีพึกพาณิชย์ครับเย้ฝากด้วยนะครับรายการจันไรจันโลนะครับรายการของเพื่อนผมเองนะครับผมก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็น EP แรกนะครับผมก็หวังว่าใน EP นี้คนที่ฟังก็จะได้ประโยชน์ในสิ่งที่รับฟังไม่มากก็น้อยก็อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้ในวิธีของตัวเองที่ทุกคนถนัดแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็มีสติแล้วก็ใจเย็นนะครับผมแล้วทุกอย่างก็จะแฮปปี้มากขึ้นจัดการที่เรื่องยากก่อนแล้วค่อยมาจัดการเรื่องง่ายๆเพราะสุดท้ายเรื่องยากก็จะอยู่ในจิตใจเราไปตลอดถ้าเรายังไม่จัดการก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสติกินข้าวให้อร่อยนอนหลับฝันดีฟังเพลงเพราะจากหนูนิวแล้วก็มาเจอกันวันว่างๆในงานอีเวนต์มาเป็นกำลังใจให้พวกเราหรือว่าทาง X ติดแฮชแท็กมาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กโซนชันชัยนานุนะครับเราก็อ่านอยู่เวลาเราแบบว่ารู้สึกหมดกำลังใจหรือว่าไหนที่เราอยากขอกำลังใจอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเป็นกำลังใจทุกคนเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองชอบให้มากที่สุดครับผมโอ้โหขอบคุณครับซีพึกพาณิชย์ครับขอบคุณครับสุดยอดมากเพื่อนรัก